ช้างดำปะทะทัพไวกิ้ง ต้องบอกว่านี่คือคู่ปะทะคลาสสิกของหอกคมปะทะโล่แกร่ง นอร์เวย์มีอาวุธรุกระดับท็อปของทัวร์นาเมนต์ แต่หลังบ้านมีรูรั่วชัดเจน ส่วนโกตดิวัวร์ถึงไม่ได้ทำประตูเยอะเท่า แต่ระบบแนวรับนิ่งกว่ามาก หมากเด็ดของโกตดิวัวร์นัดนี้คือ การสั่งเดินหน้าไฮเพรส ไล่บี้ตั้งแต่แดนบน เพื่อบดขยี้และตัดโอกาสในการคิดสร้างสรรค์ การจ่ายบอลของแผงกองกลางนอร์เวย์เพื่อไม่ให้ตั้งเกมได้ ส่วนเวลารับขุนพลช้างดำจะถอยร่นไป ช่วยกันรับหมดทั้งทีมเพื่ออัดแดนกลาง ให้แน่นตึบ โดยทิ้งไว้แค่บอนนี่และดิโอมองเด้ คอยค้ำทำเกมสวนกลับอยู่ในแดนหน้า และเมื่อไหร่ที่ตัดบอลได้ โกตดิวัวร์จะเปลี่ยนจังหวะจากรับเป็นรุก ด้วยการขยายเกมออกไปให้กว้างโดยทันที เพื่อเปิดพื้นที่ให้โล่ง ทำให้ปีกตัวจี๊ดขยี้ริมเส้น และหาโอกาสทำประตู ส่วนทางด้านนอร์เวย์มีจอมทัพอย่างโอเดนการ์ดคอยถวายพานให้ โดยรูปแบบของนอร์เวย์นั้นจะเน้นบุกเจาะช่องฮาล์ฟสเปซ และทะลวงเข้าทำโดยใช้ความแข็งแกร่งของฮาลันด์และความสูงใหญ่ของสล็อตในการถล่มประตูนัดนี้ เกมนี้ถ้าแนวรับของโกตดิวัวร์เผลอหรือเหม่อแล้วก็เตรียมตัวเก็บกระเป๋ากลับบ้านกันได้เลย ว่ากันไปทายกันเลย โกตดิวัวร์ 2 นอร์เวย์ 1 เกมนี้บุกกันสนุก แต่คิดว่าโกตดิวัวร์ต้องจับตายโอเดนการ์ดและฮาแลนด์ให้อยู่หมัด พร้อมปิดกล่องแดนกลางนอร์เวย์ทันที เพื่อนๆคิดว่าสกอร์จะเท่าไหร่ ลองมาทายกันดู